สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมาบอกแนวทางป้องกันการโกงหรือหนีงานการสร้างบ้านนะครับซึ่งมีหลายคนนะครับทักมาถามผมบอกว่าเขาจะสร้างบ้านแต่ว่าเขาไม่รู้จะเลือกช่างยังไงนะครับเพราะว่าเขากลัวจะได้ช่างที่หนีงานจะโกงเงินเขาหรือว่าทำงานได้ไม่ดีนะครับเรื่องนี้มันพูดยากนะครับเพราะว่าช่างแต่ละคนเนี่ยเราไม่ได้รู้จักไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนมายังไงนะเดาไม่ออกว่าใครจะเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับผมก็เลยรวบรวมวิธีการในการป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดโดนโกงหรือว่าหนีงานเนี่ยเราจะได้เสียหายน้อยที่สุดนะครับสมมติว่าบ้านหลังหนึ่งสร้าง1 ล้านเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็เสียหายสัก2-3 หมื่นอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอย่างมากสุดก็สัก100,000อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราไปฟ้องร้องศาลเนี่ยมันเรื่องเยอะนะครับถึงเราจะชนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เงินคืนหรือเปล่านะครับมีเยอะมากนะครับที่ฟ้องชนะแต่ก็ไม่ได้เงินคืนนะครับเพราะฉะนั้นการหาผู้รับเหมาเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการป้องกันไว้ก่อนดังที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับข้อที่1นะครับเราต้องเลือกผู้รับเหมาให้ดีๆนะครับสมมติว่าเรามีผู้รับเหมาอยู่ในมือแล้วนะครับแล้วก็ไปดูที่หน้างานของเขาเลยนะว่าเขาสร้างบ้านจริงนะครับแล้วก็ถามเจ้าของบ้านที่ผู้รับเหมาคนนี้ไปสร้างถามว่าเขาสร้างดีไหมโอเคไหมชอบไหมถ้าเจ้าของบ้านโอเคอยู่แล้วก็พอไว้ใจได้นะครับแต่ถ้าเจ้าของบ้านบอกก็มีตรงนั้นตรงนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องพิจารณาอีกทีนึงนะครับถามว่าเขาเคยสร้างบ้านมากี่หลังแล้วนะครับยิ่งได้รายละเอียดเยอะยิ่งดีนะครับถ้าในเน็ตเนี่ยในเฟซเนี่ยเราดูได้แต่เราต้องมีรูปถ่ายของเขาถ่ายตัวเขาจริงๆหน้างานของเขาจริงๆเขาต้องทำหลายหลังจริงๆนะครับถ้าเราได้คนที่ไม่รู้จักจริงๆเนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องไปค้นหาชื่อสกุลเขานะครับในโซเชียลใน Google นะครับไปถามในกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวกับโครงสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปถามดูว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นผู้รับเหมาจริงอย่างนี้นะถึงแม้ว่าผลงานเขาที่เขาปริ้นมาเนี่ยสวยมากเลยแต่เราก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับไม่ใช่โอ้โหเขาเอารูปของใครมาก็ไม่รู้มาแปลเป็นผลงานของตัวเองแล้วก็โทรจ้างเลยเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้นะระวังนะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่2นะครับก็คือเราต้องทำสัญญานะครับพอเราโอเคแล้วเราก็ทำสัญญากับเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นช่างบ้านๆนะครับแต่อย่างน้อยๆเราก็ต้องทำสัญญานะครับเอาง่ายๆนะก็คือมีการเซ็นสัญญาว่าเราทำสัญญากับใครชื่ออะไรนะครับแล้วก็จ้างสร้างบ้านในราคาเท่าไหร่จ้างเฉพาะค่าแรงหรือว่าจ้างเหมาทั้งซื้อของแล้วก็ทั้งค่าแรงนะครับแล้วก็จะเสร็จเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เขาเซ็นเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องทำนะครับเผื่อว่าวันหลังเนี่ยเขาหนีงานหรือว่าเขาเอาเงินไปแล้วไม่จ่ายเราจังมีหลักฐานเนี่ยไปฟ้องร้องหรือว่าเป็นหลักฐานยืนยันให้กับตำรวจนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีพวกนี้เราจะพูดแต่ปากๆเนี่ยมันก็ไม่มีหลักฐานนะครับข้อต่อไปก็คือในสัญญาเนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินเป็นงวดๆนะครับสมมติว่าบ้านนี่1 ล้านนะครับทำฐานรากขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้งวดแรก150,000 200,000อะไรอย่างนี้นะครับขึ้นเสาเสร็จแล้วก็100,000โครงหลังคาอะไรเสร็จก็จ่ายอีกสัก200,000อะไรอย่างนี้นะครับก็ทำสัญญาให้เรียบร้อยนะ10% 20% ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับบางทีเขาทำโครงหลังคาเสร็จเราจ่ายสัก100,000ปุ๊บเขาไม่ทำต่อแล้วเขาหนีเราก็จะได้เสียหายแค่100,000นะครับอย่างน้อยๆก็ได้โครงหลังคาอะไรแล้วอย่างนี้นะครับเราก็ต้องทำไว้เพื่อป้องกันการหนีงานการไม่ทำงานตามสัญญานะครับข้อ4นะครับข้อต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเรามี BOQ หรือว่าแบบประมาณราคานะครับถ้าเรามี BOQ เนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าผู้รับเหมาเนี่ยเขาซื้อเหล็กโครงหลังคามาได้ตามมาตรฐานตามแบบไหมอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มี BOQ พวกนี้บางทีเขาซื้อเหล็กมาเราก็ไม่รู้ว่าเหล็กหนาเท่าไหร่จริงๆในราคารับเหมาเนี่ยมันอยู่ที่2 มิลแต่ว่าผู้รับเหมาเขาก็ซื้อเหล็กหนามาแค่ 1.5 มิลนะครับเขาก็จะโกงในส่วนของราคา 0.5 มิลตรงนี้ไปนะครับเยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะครับคือถ้าหลังคาโครงทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 50,000นะเขาก็ได้ไปประมาณเกือบ 20,000เลยนะครับฟรีๆเลยนะ
เพราะฉะนั้นเรื่อง BOQ ถ้าได้นะเราจะสามารถควบคุมสเปคต่างๆโครงหลังคาประตูหน้าต่างเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่นะครับค่าแรงต่างๆทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน BOQ นี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง BOQ เนี่ยถ้าเราทำได้เนี่ยดีที่สุดเลยนะครับสามารถเป็นไกด์ไลน์สามารถควบคุมการทำงานของช่างหรือผู้รับเหมาได้เลยนะครับถ้าผู้รับเหมาที่มีความรู้ด้านเนี่ยเราสามารถควบคุมได้มากกว่าผู้รับเหมาบ้านๆที่ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับแต่ผู้รับเหมาแบบนี้เขามีความรู้เรื่อง BOQ พวกการเขียนแบบบ้านเนี่ยเขาก็จะต้องคิดแพงขึ้นมานิดนึงนะครับขึ้นมาอีกสัก12,000 13,000ผู้รับเหมาบ้านๆเขาอาจจะคิด 8,000 ต่อตารางเมตรเขาอาจจะทำได้นะแต่ว่าผลงานออกมาอาจจะไม่สวยหรือไม่ดีเพราะว่าเขาไม่มีแบบอ่านแบบแปลนไม่เป็นไม่มี BOQ เขาก็คำนวณถูกบ้างผิดบ้างบางทีก็อาจจะขาดทุนบ้างกำไรเกินไปก็มีนะครับต่อไปนะครับก็คือข้อ5ก็คือแบบแปลนนะครับต้องมีความรู้เรื่องแบบแปลนก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแบบแปลนก็คือเรื่องโครงเหล็กหนาเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้แหละนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ช่างผู้รับเหมาเนี่ยโกงเราได้นะครับข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของเราต้องรู้ราคากลางในการรับเหมานะครับอย่างผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือกรณีที่คนที่ไม่รู้ราคากลางเนี่ยหรือเขาอาจจะรู้แต่เขาอยากได้งานนะครับเขาก็เอาถูกไว้ก่อนตารางเมตรละ 7,000 8,000 พอทำไม่ได้ก็ชิ่งหนีนะครับก็เกิดปัญหาดังนั้นช่างที่รับงานในราคาที่ถูกเกินไปเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดีๆหน่อยนะครับช่างบางคนนะครับก็บริหารจัดการได้แต่ว่างานอาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับฝีมืออาจจะไม่ค่อยดีหรือว่ามีลูกน้องไม่เยอะทำช้ามากนะครับทำให้ไม่ได้ดังใจเจ้าของบ้านนะครับถ้าเจ้าของบ้านยังโอเคกับช่างคนนี้อยู่ก็ให้คุยกันนะครับตกลงกันให้เสร็จแล้วก็ทำต่อหรือถ้าคุยกันไม่ได้ก็อาจจะเลิกทำไปเลยนะครับบอกเลยเลิกเลยแล้วก็หาช่างใหม่มาทำต่อนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถป้องกันไม่ให้เราเสียหายมากกว่านี้นะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีความรู้เรื่องการสร้างบ้านระดับหนึ่งนะครับถึงจะไม่รู้อะไรเลยนะครับก็น่าจะมีตลับเม็ดเนี่ยมาวัดว่าเหล็ก2 x 4 นิ้วคือเป็นแบบไหนนะครับเหล็ก2 หูนเป็นแบบไหน3 หูนเป็นแบบไหนนะครับว่าบ้านกว้างคูณยาวเท่านี้อย่างน้อยก็ต้องรู้นะครับเวลาคุยกับช่างถึงจะคุยได้รู้เรื่องนะครับบางเรื่องที่ไม่รู้ก็ไม่ต้องบอกช่างเยอะเกินไปนะครับบางทีช่างก็อาจจะรำคาญช่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นช่างที่สร้างบ้านมาหลายหลังแล้วก็จริงแต่บางทีก็มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าช่างเขาผิดจริงหรือเปล่าผิดจริงก็คุยได้บอกช่างตรงนี้ผิดหรือเปล่าคุยดีๆได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราก็ควรจะจ่ายเงินค่างวดให้ตรงเวลานะครับพอเขาทำฐานรากเสร็จปั๊บก็ควรจะจ่ายเลยนะครับทำโครงหลังคาเสร็จปุ๊บถ้าได้มาตรฐานแล้วงวดงานเสร็จแล้วเราก็ควรจะจ่ายตามที่ตกลงกันนะครับถ้าแต่แล้วเขาขอเบิกรอบนึงเราไม่ให้เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเรานะครับรอบ2เสร็จปุ๊บแล้วก็ยังไม่จ่ายเขาก็จะเริ่มไม่ไว้ใจนะครับเพราะฉะนั้น2 ฝ่ายต้องเข้าใจกันนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางเป็นวิธีการในการป้องกันไม่ให้ผู้รับเหมาโกงหรือหนีงานนะครับก็เป็นแนวทางให้ทุกคนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ